ด้วยครับที่มาเจอกันนะครับขอบคุณที่สละ1 ชั่วโมงของทุกคนให้ทีนี้เบิร์ดอยู่ในนั้นขอบคุณทุกคนมากครับซึ่ง